ขออยู่บาดาลตลอดไปหากจะต้องกลับไปอยู่กับพระรามนี่คือจุดแตกหักของความรักระดับตำนานเมื่อพระแม่ธรณีแหวกแผ่นดินพานางสีดาดำดิ่งสู่เมืองบาดาลจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสายเลือดพ่อและลูกต้องห้ำหั่นกันเองเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่33พระรามตามง้อนางสีดาครับณกรุงอโยธยาพระลบกำลังซ่อนตัวอยู่ตามมุมอับของบ้านเรือนเฝ้ามองพระมงกุฎพี่ชายที่ถูกแห่ประจานไปทั่วเมืองแต่ก็ไม่รู้จะช่วยพี่ยังไงได้แต่หลั่งน้ำตาแล้ววิ่งหนีกลับบ้านไปบอกแม่สีดากับฤาษีวัชมฤกษ์ที่ขณะนี้ทั้งสองก็กำลังรอพระมงกุฎกับพระลบกลับบ้านอยู่เช่นกันพระลบเนี่ยนะครับร้องไห้ไปกราบตักแม่และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าทั้งหมดให้ฟังนางสีดาเนี่ยก็ตกใจและร้องไห้หนักมากจนสลบสลายไปหลายครั้งฤาษีวัชมฤกษ์ก็พยายามปลอบใจและขอให้นางสีดาไม่ต้องกังวลเพราะเขาเนี่ยได้เข้าฌานตรวจดูดวงชะตาของพระมงกุฎแล้วและก็พบว่าพระมงกุฎเนี่ยยังไม่ตายเพียงแต่มีเคราะห์จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ชั่วคราวนางสีดาที่ได้ฟังแบบนั้นก็เหมือนจะใจชื้นขึ้นมาบ้างแต่ความโศกเศร้าก็ยังไม่จางหายไปครับพระลบที่ทนดูแม่เศร้าใจไม่ได้เขาจึงขออาสาย้อนกลับไปช่วยพี่ชายอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนครับว่านางสีดาเนี่ยไม่ยอมเพราะเธอไม่อยากจะเสียลูกชายไปอีกคนแต่พระลบก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็จะต้องไปช่วยพี่เมื่อนางสีดารู้ว่าห้ามลูกไม่ได้เธอจึงยอมถอดแหวนวิเศษให้แก่พระลบได้นำติดตัวไปเพื่อช่วยพระมงกุฎด้วยซึ่งแหวนวงนี้นะครับมีอิทธิฤทธิ์อย่างมากแม้ว่าจะถูกจองจำอยู่ในกำแพงเหล็กหนาก็จะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้เสมอพระลบเนี่ยก็รับเอาแหวนไว้แล้วกราบลาแม่กับพระฤาษีจากนั้นก็หยิบเอาคันศรของตนเองกับพี่ชายมุ่งหน้าเดินทางสู่กรุงอโยธยาทันทีไม่นานครับพระลบก็มาถึงหน้าประตูเมืองเขาจัดการเอาผ้ามาคลุมหน้าคลุมตาเอาไว้แทรกตัวเดินผ่านชาวเมืองไปจนถึงตะแลงแกงซึ่งมีทหารและเพชฌฆาต4 คนคอยคุ้มกันอย่างหนาแน่นพระลบก็เลยไม่สามารถที่จะบุกเดี่ยวเข้าไปได้เลยต้องไปหลบอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ใกล้ๆกับประตูเมืองเอาแต่ร้องห่มร้องไห้เพราะหาลู่ทางไปช่วยพี่ไม่ได้เลยตอนนั้นเองล่ะครับบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ก็ได้รับรู้ถึงความสิ้นหวังของพระลบเขาจึงจัดการเรียกนางรำพานางฟ้าสุดสวยให้มารับภารกิจด่วนนางรำพาเนี่ยก็น้อมรับคำสั่งของพระอินทร์แล้วลอยลงมายังกรุงอโยธยาแปลงกายเป็นหญิงสาวชาวบ้านอุ้มกระออมเดินผ่านต้นไทรใหญ่มาเจอกับพระลบแล้วก็เอ่ยถามอย่างเป็นมิตรกับพระลบว่าไอ้หนูน้อยเอ้ยทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้พระลบเนี่ยก็ตกใจนิดนึงนะครับพยายามแก้ตัวบอกว่าตนเองเนี่ยมาไม่ทันเห็นเขาแห่นักโทษก็เลยร้องไห้เสียใจก่อนจะถามกลับหญิงชาวบ้านไปด้วยความสงสัยว่าพี่สาวจะเอากระออมไปทำอะไรหรอนางรำพาก็ตอบว่าฉันจะไปตักน้ำให้นักโทษที่น่าสงสารเฉยๆเมื่อพระลบได้ยินดังนั้นก็เห็นโอกาสรีบขออาสาไปตักน้ำให้กับนางรำพานางรำพาก็ตอบรับและก็ยื่นกระออมให้กับเด็กชายไปจากนั้นพระลบก็เดินทางไปตักน้ำที่ท่าน้ำจนเต็มแล้วก็แอบเอาแหวนของแม่สีดาหย่อนลงไปในกระออมด้วยพร้อมกับอธิษฐานขอให้แหวนนี้สวมลงที่นิ้วของพี่ชายและปลดปล่อยเขาจากเครื่องพันธนาการทั้งหลายด้วยเถิดจากนั้นพระลบก็นำเอากระออมไปส่งคืนให้กับนางรำพาหญิงสาวชาวบ้านเนี่ยไม่รอช้าครับเดินอุ้มกระออมไปยังตะแลงแกงทันทีพอมาถึงนางรำพาก็หวานเสน่ห์ใส่เพชฌฆาตทั้ง4บอกว่าพี่จ๋านักโทษตัวน้อยเนี่ยน่าสงสารนักข้าขอเอาน้ำไปให้เขาหน่อยได้ไหมเพชฌฆาตที่ไม่ทันเล่ห์กลเมื่อถูกสาวยั่วยวนก็พากันเกี่ยวพาราศียอมผ่อนผันให้นางรำพานำเอาน้ำไปให้กับนักโทษได้อย่างง่ายดายพระมงกุฎที่หิวน้ำอย่างมากก็ดื่มน้ำจากหญิงใจดีจนอิ่มท้องก่อนจะนำเอาน้ำที่เหลืออยู่นิดนึงราดใส่หัวตัวเองเพื่อคลายร้อนจังหวะนั้นเองล่ะครับแหวนวิเศษในกระออมก็ลอยลงมาสวมที่นิ้วของพระมงกุฎพอดีด้วยอานุภาพแห่งแหวนเรื่องพันธนาการทั้งหมดจึงหลุดออกนางรำพาที่เห็นดังนั้นก็ใช้ฤทธิ์กำบังกายจูงมือพระมงกุฎออกจากที่จองจำทันทีโดยที่เหล่าเพชฌฆาตยังไม่ทันเห็น
เมื่อทั้งสองมาถึงที่ปลอดภัยแล้วนางรำพาก็กระซิบบอกทางให้พระมงกุฎไปหาน้องชายที่รออยู่ใต้ต้นไทรใกล้ประตูเมืองจากนั้นนางฟ้าแสนสวยก็เหาะกลับสวรรค์ไปดังเดิมพระมงกุฎเนี่ยก็รีบออกเดินทางตามหาน้องชายตามคำบอกของนางฟ้าจนในที่สุดสองพี่น้องก็ได้พบกันพลบเนี่ยโผล่เข้ากอดพี่แล้วร่ำให้ออกมาด้วยความดีใจก่อนจะคืนคันสอนวิเศษให้แก่พี่แล้วจูงมือพี่ออกจากเมืองเดี๋ยวนั้นแต่ทว่าพระมงกุฎเนี่ยไม่ยอมไปครับเพราะเขารู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ถ้าหากเขาหนีไปตอนนี้อีกไม่นานกษัตริย์ก็จะต้องส่งกองทัพไปตามล่าตนแน่นอนพระมงกุฎจึงตัดสินใจพาน้องชายไปซ่อนตัวเพื่อรอจัดการกับศัตรูอยู่ที่กลางป่ากาละวาดต่อไปกลับมาที่ตะแลงแกงหลังจากที่เพชฌฆาตรู้ว่านักโทษหายตัวไปแล้วทั้งหมดก็ตื่นตระหนกตกใจมากรีบวิ่งค้นหากันวุ่นไปทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบตัวนักโทษเลยนะครับสุดท้ายเพชฌฆาตก็ทำใจนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานต่อเจ้าเมืองทำเอาพระรามเนี่ยโกรธมากตวาดไล่เหล่าเพชฌฆาตเสียงดังลั่นแล้วรีบสั่งให้เสนาสุมันตันเตรียมกองทัพเพื่อไปจับนักโทษกลับมาด้วยตัวเองในรุ่งเช้าเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงพระรามพระลักษณ์พระพจน์และพระสัตตรุษก็แต่งตัวเต็มยศขึ้นขี่ราชรถ4 คันยกขบวนตามหลังหนุมานมุ่งหน้าเข้าสู่ป่ากาละวาดพระมงกุฎและพระลบที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะครับเมื่อได้ยินเสียงกองทัพเคลื่อนมาก็เตรียมใจและเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วกระโจนออกมาขวางหน้าขบวนทัพทันทีซึ่งนี่นะครับก็เป็นครั้งแรกที่พระรามได้เห็นนักโทษที่เขาสั่งตามล่าพระรามเนี่ยตกใจมากเพราะเด็กชายทั้งสองคนนี้ดูสง่างามและคล้ายกับตนเองเมื่อครั้งยังเยาว์วัยด้วยพระรามจึงสั่งหยุดทัพเพื่อจับเด็กชายทั้งสองทันทีโดยเริ่มต้นโจมตีด้วยการแผลงสอนเป็นบ่วงนาคบาทไปจับตัวเด็กชายทั้งสองแต่ทว่าพระมงกุฎเนี่ยนะครับกลับแผลงสอนให้กลายเป็นพระขันแก้วไปตัดบ่วงนาคบาทจนสลายไปเมื่อพระรามเห็นบ่วงนาคบาทถูกทำลายเนี่ยก็ตกใจหนักเข้าไปอีกก่อนจะรีบแผลงสอนให้กลายเป็นฐานเพลิงลงไปใส่พระมงกุฎแต่เด็กชายก็ต้านกลับมาด้วยการยิงสอนเป็นมหาเมฆบันดาลฝนหาใหญ่ให้มาดับไฟร้อนทันทีแล้วก็กลายเป็นการดวลสอนไปมาอย่างดุเดือดแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับในขณะที่พวกเขากำลังดวลสอนกันพระรามกับพระมงกุฎก็ได้ยิงสอนออกมาพร้อมกันและสอนของสองพ่อลูกก็พุ่งมาปะทะกันกลางอากาศและสลายไปทำเอาพระรามอึ้งไปเลยนะครับพระมงกุฎที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมากรีบยิงสอนออกไปอีกลูกหนึ่งโดยที่พระรามไม่ทันได้ระวังตัวแต่ทว่าสอนที่พุ่งออกไปนั้นมันกลับกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ไปบูชาพระรามแทนทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยก็ถึงกับตะลึงงันและก็เริ่มสงสัยว่าเด็กชายคนนี้ต้องเป็นเชื้อสายของพระรามแน่พระรามเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับพระรามจึงตัดสินใจหยิบเอาสอนพรหมมาศขึ้นมาพาดสายแล้วตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าหากเด็กคนนี้เป็นลูกหลานของเราก็ขอให้สอนนี้อย่าได้ทำอันตรายใดๆจากนั้นพระรามก็แผลงสอนที่มีอานุภาพสูงสุดออกไปปรากฏว่าสอนวิเศษที่สังหารหมู่มารมานับไม่ถ้วนมันกลับไม่ทำอันตรายเด็กน้อยเลยแต่ได้กลายเป็นอาหารคาวหวานไปล้อมรอบและเป็นฉัตรแก้วกลางอยู่เหนือหัวของพระมงกุฎแทนสองพี่น้องที่เห็นเหตุอัศจรรย์เนี่ยก็ตกใจและสับสนมากเลยนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยหิวจนไส้กิ่วแล้วเมื่อเห็นอาหารมากมายมากองอยู่ตรงหน้าพวกเขาจึงอดใจไม่ได้รีบวางอาวุธแล้วพากันไปนั่งกินอย่างอร่อยพระรามที่ได้เห็นภาพแบบนั้นก็คลายความโกรธลงจนหมดสิ้นเหลือเพียงก็แต่ความรักความเอ็นดูพระรามเนี่ยนะครับรีบพาพระลักษณ์พระพจน์และพระสัตตรุษลงจากราชรถเพื่อมาพูดคุยกับเด็กชายทั้งสองอย่างอ่อนโยนแนะนำตัวเองและก็ชื่นชมว่าเจ้าทั้งสองเนี่ยเก่งกาจยิ่งนักพวกเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันทำไมถึงมาอยู่ในป่าแบบนี้พระมงกุฎกับพระลบเนี่ยก็ตอบกลับไปตามความจริงนะครับว่าแม่ของพวกเขานั้นชื่อว่าสีดาแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อพระรามที่ได้ยินชื่อนางสีดาก็ตกใจจนหน้าเสียรีบหันไปถามกับพระลักษณ์ทันทีว่านางสีดายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอพระลักษณ์เนี่ยก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับเขาจึงตัดสินใจเล่าความจริงที่เขาเนี่ยไม่อาจจะลงมือฆ่านางสีดาได้ให้แก่พระรามได้ฟัง
แต่พอพระรามได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วเขากลับไม่โกรธเลยได้แต่ยิ้มและร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจแทนพระรามทิ้งอาวุธเข้าไปเล่าความจริงและขอโทษพระมงกุฎกับพลบบอกว่าตนเนี่ยเป็นพ่อที่แย่มากที่ปล่อยให้ลูกเมียต้องมาอยู่อย่างยากลำบากในป่าแบบนี้พระมงกุฎกับพลบที่ได้ฟังพระรามพูดก็คิดถึงเรื่องราวที่แม่เคยเล่าให้ฟังหลายต่อหลายครั้งว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจึงได้แต่ร้องไห้และถอยหนีพร้อมกับตัดพ้อว่าพวกเขาไม่ได้มีพ่อแบบนี้พ่อที่ไม่รักแม่แถมยังสั่งฆ่าแม่อีกพอพูดจบสองพี่น้องก็จูงมือกันวิ่งหนีไปด้วยความน้อยใจทั้งสองเนี่ยนะครับรีบหนีกลับไปหาแม่ที่กำลังนั่งรออยู่กับฤาษีวัชมฤกษ์นางสีดาเนี่ยดีใจมากที่ลูกทั้งสองปลอดภัยกลับมาแต่พอเมื่อได้ยินว่าพระรามยกขบวนตามมาด้วยเธอก็คิดหนักความคิดถึงปะปนกับความแค้นจนไม่รู้จะทำยังไงทำได้แต่กอดลูกแล้วร่ำไห้อยู่เช่นนั้นจนกระทั่งไม่นานครับพระรามและขบวนก็ติดตามมาจนถึงอาสมตอนนั้นเองพระรามก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของนางสีดาเขาก็รีบวิ่งเข้ามาคุกเข่าร้องตะโกนขอโทษเมียรักทั้งน้ำตาบอกว่าตนเนี่ยผิดไปแล้วแต่นางสีดาเนี่ยก็ไม่ยอมพูดด้วยนะครับไหว้วานขอให้ฤาษีวัชมฤกษ์ช่วยไปเจรจาและไล่พระรามไปหน่อยฤาษีผู้ใจดีก็รีบหยิบไม้เท้าลงจากอาสมเพื่อมาเจรจาให้แทนพระรามเนี่ยนะครับก็ไม่ลืมที่จะกราบขอบคุณฤาษีที่ช่วยดูแลนางสีดาเป็นอย่างดีเสมอมาแต่วันนี้ตนได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วจึงมาขอคืนดีกับนางสีดาเมื่อฤาษีวัชมฤกษ์ได้ฟังพระรามก็เห็นใจรีบกลับขึ้นอาสมเพื่อไปบอกนางสีดาให้มานั่งคุยกับพระรามดีๆแต่นางสีดาก็ไม่ยอมขอรบกวนพระฤาษีวัชมฤกษ์อีกครั้งเพื่อให้ไปบอกพระรามว่าตนเนี่ยจะไม่กลับไปเด็ดขาดฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยก็หัวเราะครับบ่นเชิงเน็บแนมออกมาว่าสองผัวเมียเนี่ยเอาแต่ใช้ตนส่งข้อความไปมาอยู่ได้ส่วนตัวเองเนี่ยก็นั่งสบายนางสีดาได้ฟังดังนั้นก็เริ่มรู้ตัวจำใจปล่อยให้ฤาษีวัชมฤกษ์กลับไปบำเพ็ญตนอย่างสงบสุขเช่นเดิมแล้วอนุญาตให้พระรามขึ้นมาพูดคุยกันบนอาสมพระรามเนี่ยนะครับมานั่งต่อหน้านางสีดาและลูกๆหลั่งน้ำตาออกมาพยายามที่จะขอโทษเอ่ยปากอ้างถึงเวรกรรมในอดีตที่บดบังจิตใจของเขาจนเผลอลงมือทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดลงไปขอนางสีดากลับไปอยู่ด้วยกันเช่นเดิมเถิดแต่นางสีดาก็ปฏิเสธเสียงแข็งเพราะพระรามไม่เคยไว้เนื้อเชื่อใจเธอเลยทั้งลุยไฟก็เคยทำให้ดูมาแล้วเรื่องรูปผีสิงที่ตนก็พูดความจริงทุกอย่างแต่พระรามก็ไม่เชื่อแถมวันนี้ยังเกือบจะฆ่าลูกชายของเธออีกพระรามเนี่ยก็ไม่รู้จะเถียงยังไงนะครับเพราะนางสีดาพูดถูกทุกอย่างตนเนี่ยทำผิดมหันต์เกินกว่าจะได้รับการอภัยได้แต่พระรามก็จะไม่เลิกตื้อเอ่ยปากขอให้ลูกทั้งสองไปอยู่ในวังกับตนเพื่อหวังจะให้แม่ขอติดตามลูกไปด้วยกันแต่นางสีดาก็ประชดเสียงดังบอกว่าเด็กสองคนนี้หน้าตาเหมือนทศกัณฐ์ไม่เหมือนท่านเลยสักนิดทำเอาพระรามเนี่ยเจ็บปวดจนพูดไม่ออกเลยนะครับรีบใช้ไม้ตายบอกว่าจะขอนอนตายอยู่ที่นี่ถ้าหากลูกชายไม่ได้กลับไปด้วยนางสีดาเองเนี่ยก็เริ่มหนักใจกลัวว่าพระรามจะตรอมใจตายจริงๆทั้งยังเห็นแก่เชื้อพระวงศ์ในอนาคตสุดท้ายนางสีดาก็เลยจำใจต้องยอมมอบลูกชายทั้งสองให้ไปอยู่ในวังกับพ่อพระมงกุฎกับพลบที่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปอยู่กับพ่อเนี่ยก็ดีใจปนกับเศร้าส้อยเพราะถ้าไปอยู่กับพ่อก็จะต้องจากแม่แต่เมื่อมันเป็นคำสั่งสองพี่น้องก็จำใจต้องทำตามกราบร่ำลาแม่ทั้งน้ำตาและก็ไปลาฤาษีวัชมฤกษ์เพื่อติดตามพระรามเข้าสู่กรุงอโยธยาต่อไปเมื่อกลับมาถึงอโยธยาแล้วพระมงกุฎกับพลบก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมีการจัดพิธีสมโภชเพื่อรับขวัญกษัตริย์ตัวน้อยประชาชนเนี่ยนะครับต่างก็ร่วมปิติยินดีและจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นางเกาสุริยานางกายเกษีและนางสมุทรเทวีที่ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นย่าแล้วพวกเธอก็พากันมารับขวัญหลานน้อยทั้งสองด้วยความเอ็นดูแต่ทว่าหลังจากที่ผ่านพ้นพิธีต่างๆไปแล้วนะครับพระรามก็ยังคงไม่ยอมแพ้เรื่องนางสีดาเขาวางแผนส่งลูกชายทั้งสองให้ขี่ม้ากลับไปหาแม่และช่วยง้อแม่ให้มาอยู่ด้วยกันอีกรอบแต่ก็เหมือนเดิมครับลูกชายไม่อาจจะเปลี่ยนใจแม่ได้แถมนางสีดายังฝากข้อความกลับมาอีกว่าตนเนี่ยจะไม่มีวันกลับอโยธยาเด็ดขาดจนกว่าพระรามจะตาย
ถึงเวลานั้นเมื่อไรตนจะกลับมาเคารพศพเองพระรามที่ได้ยินคำขาดจากนางสีดาเนี่ยก็ยิ่งทุกข์ใจหนักมากอับจนหนทางไม่รู้จะทำยังไงต่อแต่ทันใดนั้นเองแหละครับพระรามก็คิดอุบายขึ้นมาได้เขารีบเรียกน้องชายทั้ง3รวมทั้งหนุมานและเสนาสุมันตันให้มาประชุมลับทันทีแล้วจัดการนัดแนะเตรียมอุบายแกล้งตายให้สมจริงที่สุดเพื่อที่จะหลอกล่อให้นางสีดากลับมาเคารพศพและหลังจากที่ประชุมเสร็จหนุมานก็เริ่มงานจัดการเนรมิตเมนใหญ่ขึ้นกลางพระลานพร้อมกับโกฐแก้วประดับด้วยฉัตรธงครบครันตามพิธีศพของกษัตริย์ส่วนเสนาสุมันตันก็จัดการปล่อยข่าวลวงไปทั่วทั้งเมืองก่อนจะให้ทหารและนางสนมที่รู้ความลับมาแสดงละครช่วยกันจัดงานศพด้วยความหม่นหมองฝ่ายเจ้าพนักงานและชาวเมืองที่ไม่รู้แผนการก็ตื่นตระหนกมากร้องไห้เสียใจไปตามๆกันเพราะเชื่อว่ากษัตริย์ของตนเนี่ยได้ตายไปแล้วจริงๆเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางจนหมดแล้วหนุมานก็รีบเหาะทะยานมุ่งหน้าสู่ป่ากาละวาดไปหยุดอยู่หน้าอาสมของนางสีดาจัดการแสดงละครฉากใหญ่แกล้งร้องไห้ฟูมฟายเกลือกลิ้งคลานไปกราบแทบเท้าของนางสีดาแล้วเล่าว่าตอนนี้พระรามได้ตรอมใจตายไปแล้วนางสีดาได้ยินแบบนั้นก็แทบล้มทั้งยืนเลยนะครับเชื่ออย่างสนิทใจว่าพระรามเนี่ยตายแล้วจริงๆเธอร้องไห้คร่ำครวญราวกับจะหยุดหายใจเพราะคิดว่าตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระรามต้องตายนางสีดารีบปาดน้ำตาไปกราบลาฤาษีวัชมฤกษ์เพื่อจะเดินทางกลับไปเคารพศพสามีตามคำพูดเมื่อพร้อมแล้วหนุมานจึงเนรมิตกายให้ใหญ่โตแล้วขอให้นางสีดาเนี่ยนั่งบนฝ่ามือของตนแล้วให้หนุมานพาเหาะไปจนถึงเมืองหลวงเมื่อนางสีดาไปถึงพระเมรุกลางพระลานเหล่าญาติวงศ์นางสนมนางกำนันและเหล่าข้าราชบริพารที่รู้เห็นเป็นใจในอุบายต่างก็พากันออกมาต้อนรับแซงร่ำไห้เสียงดังจนนางสีดาต้องหลั่งน้ำตาอีกรอบและพอเมื่อนางสีดาได้เห็นโกฐแก้วนางสีดาก็ซุดลงไปกราบแนบพื้นคร่ำครวญลำพึงลำพันถึงความหลังทุบอกและตีตัวเองจนสลบสลายเพราะความเหนื่อยล้าพระรามที่ซ่อนตัวอยู่ในม่านทองเมื่อเห็นนางสีดาสลบไปก็ตกใจมากรีบออกมาคุกเข่าลงข้างๆนางสีดาส่งเสียงสะอึกสะอื้นจนนางสีดาฟื้นคืนสติทันทีที่นางสีดาได้เห็นพระรามอยู่ตรงหน้าและกำลังกอดเธอทั้งที่ควรจะอยู่ในโกฐนางสีดาก็โกรธเป็นที่สุดความโศกเศร้าทั้งหมดเปลี่ยนเป็นความแค้นเธอรีบสลัดตัวออกแล้วตำหนิพระรามที่กล้าลงทุนจัดฉากหลอกลวงขนาดนี้ไม่อายบ้างหรือไงเมื่อพูดจบนางสีดาก็วิ่งหนีออกจากพระลานไปพระรามเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับรีบวิ่งตามไปทั้งน้ำตาน้องชายทั้ง3และก็หนุมานก็ได้ช่วยเข้ามาสกัดกั้นนางสีดาเอาไว้จนนางสีดาหมดทางที่จะหนีแล้วนางสีดาจึงตั้งสัตยาธิษฐานขอให้พระแม่ธรณีเปิดทางให้ตนหนีให้พ้นหน้าพระรามด้วยเถิดเมื่ออธิษฐานจบแผ่นดินก็แยกออกพานางสีดาดำดิ่งลงสู่พื้นพิภพในทันทีพระรามเนี่ยนะครับกระโจนไปคว้าได้เพียงปลายมือแต่นางสีดาก็สะบัดหลุดอย่างไม่ใยดีทิ้งให้พระรามแน่นิ่งเฝ้ามองคนรักหายไปต่อหน้าต่อตาครับทั้งฝ่ายนางสีดาเนี่ยนะครับหลังจากที่ลงมาถึงเมืองบาดาลได้อย่างปลอดภัยแล้วเธอก็ได้พบกับท้าววิรุณนาคาพญานาคราชที่กำลังยกขบวนออกมาว่าราชการพอดีพอท้าววิรุณนาคาได้เห็นนางมนุษย์ในเมืองนาคก็รีบเข้าไปไถ่ถามที่มาที่ไปอย่างเป็นมิตรนางสีดาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทั้งน้ำตาทำเอาท้าววิรุณนาคาเนี่ยถึงกับถอนหายใจไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยเพราะความสัมพันธ์ผัวเมียคู่นี้ช่างท็อกซิกยิ่งนักแต่อีกใจนึงเนี่ยก็คิดว่าหากไม่ช่วยนางสีดาเอาไว้ก็คงจะไม่ดีท้าววิรุณนาคาก็เลยจำใจต้องเอ่ยปากเชิญให้นางสีดาหนีความทุกข์ร้อนมาอยู่ในเมืองของตนอย่างสุขสบายเถิดนางสีดาที่ไร้ที่พึ่งก็ตอบรับเดินทางกลับไปอยู่ที่เมืองนาคในฐานะแขกบ้านแขกเมืองได้รับการดูแลอย่างดีมีทั้งนางรับใช้สิ่งอำนวยความสะดวกและความสงบใจแม้ว่าเธอจะคิดถึงลูกชายมากเพียงใดก็ตามแต่ถ้าหากต้องกลับไปเจอหน้าพระรามอีกเธอก็ยินดีที่จะอยู่โลกบาดาลแห่งนี้ไปตลอดกาลเลยล่ะครับ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวการพบกันครั้งแรกของพระรามกับลูกชายและแผนลวงที่พยายามจะง้อนางสีดาจนนางต้องหนีไปอยู่เมืองบาดาลที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย